กราบสวัสดีชาวสปิริตเวลทุกท่านด้วยนะครับห่างหายกันไปยาวนานกับการทำคลิปเลยวันๆเอาแต่ไลฟ์เก็บเลเวลอย่างเดียวเลยนะแถมที่สำคัญคือสัปดาห์ที่แล้วนี่เกมปิดช่วงดึกอย่างบ่อยผมนี่อดเล่นเลยนะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะมาทำเจาะลึกสกิลของสายพระทุกสกิลเลยว่าแต่ละสกิลนะครับมีลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจบ้างเนาะเพราะแต่ละสกิลเนี่ยมันจะมีคอมโบคู่กันของมันด้วยนะครับอีกอย่างที่สำคัญคือพีทเนี่ยมันสามารถ PVP ได้ด้วยนะหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยการเป็นพระเนี่ยมันจะ PVP ไม่ได้ใช่ไหมแต่เดี๋ยวท้ายคลิปผมพาไปดูเนาะส่วนสำหรับใครที่กำลังรอไกด์พระสายอื่นเนี่ยก็ขอรอตลาดเปิดก่อนละกันนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมได้เจอคนเล่นพระสายแปลกๆเยอะมากเว้ยล่าสุดไปเจอสายดาบโล่อึดแท้งอย่างคนชื่อมาไงตกใจเลยตอนไลฟ์ถือดาบโล่แล้วอึดชิบหายแล้วก็มีพระใส่เคิร์ดด้วยที่มาแปลกๆนะครับเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวอาจจะมีทำคลิปในอนาคตแบบรีวิวแต่ละสายไปเลยเนาะแต่สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมขอมาเป็นเจาะลึกแต่ละสกิลก่อนละกันเพราะแต่ละสกิลเนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะมากนะที่หลายคนอาจจะไม่รู้เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวผมขอกดรีสกิลไปเลยละกันนะครับนี่รีสกิลเรียบร้อยโล่งๆแบบนี้เลยเริ่มจากสกิลแรกสกิลฮิลสกิลนี้นะครับเป็นสกิลหลักที่ใช้ในการเพิ่มเลือดเนาะโดยที่ความแรงในการฮิลนะครับขึ้นอยู่กับอินและวิทด้วยบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยอินอย่างเดียวก็พอหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะยิ่งวิทเยอะยิ่งโดนฮิลแรงขึ้นด้วยและนอกจากนี้นะครับมันยังสามารถเล่นควบคู่กับกิมโมแต่ละเล่มได้ด้วยยกตัวอย่าง Scripture of Mercy เล่มแรกเนี่ยถ้าเราฮิลพื้นจะเป็นสีเขียวแบบนี้ซึ่งจะช่วย Regeneration ก็คือเด้งเลือดของเราเนี่ยบวก 1% ไปเรื่อยๆด้วยแล้วถ้าใช้ใส่มอนเตอร์ที่เป็นอันเดย์นะครับเลือดจะลดแบบรัวๆเลยค่อนข้างแรงนะใช้ฟาร์มเก็บเลเวลได้สบายมากอีกเล่มก็จะเป็นนี่ Gospel of Grace หรือเจ้าตัวเนี้ย Secret of Ram อันนี้ก็เหมือนกันนะยิ่งฮิลก็ยิ่งไล่เวทเร็วเนาะเอาจริงมันสามารถเล่นคอมโบกับกิมมัวได้หลายๆเล่มนะครับสำหรับสกิลฮิลเนาะต่อไปสกิลเฮดสกิลเอจิแถวบ้านเราเนาะนี่ Agility สกิลวิ่งเร็วสกิลนี้เนี่ยทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น 25% บวก AG 2 ต่อ 1 เลเวลการอัพ 5 ก็คือบวก 10 นะครับนอกจากนี้เนี่ยกรณีเราโดนสกิลสโลจากผู้เล่นอื่นหรือจะเป็นจากบอสมอนเตอร์อะไรก็ได้มันสามารถล้างได้ด้วยนะก็คือพอใช้สกิลนี้เสร็จปุ๊บตัวละครเราก็ที่ติดสโลอยู่ก็หายไปแล้ววิ่งเร็วขึ้นมาแทนเนาะซึ่งสกิลนี้อยู่ค่อนข้างนานนะครับเพราะงั้นก็แนะนำว่าอัพเต็มไปเลยสำคัญมากโดยเฉพาะใครได้เล่นพาทุบเนาะต่อไปสกิลรักษาสถานะเคียวนะครับรักษาสถานะติดใบ้ติดบอดแล้วก็ติดพิษทั้ง3อันเลยถ้าหากเราใช้ก่อนนะครับมันจะเป็นสถานะ immunity หมายความว่าเราจะไม่ติดพิษไม่ติดใบ้นะครับยกตัวอย่างนะถ้าให้เห็นชัดเจนคือบอสตัวนี้บอสแมงมุมในด่าน The Force อันนี้นะครับมันจะมีสกิลพิษอยู่เนาะถ้าเราโดนก็เลือดลดเยอะด้วยแล้วก็มานาลดเร็วด้วยถ้าใช้สกิลนี้เนี่ยก็ไม่โดนนะครับแล้วก็ยังมีมอนเตอร์อีกหลายตัวนะครับที่เป็นโซนแมปพิษพวกนี้เนี่ยมันก็มีสกิลที่เป็นติดพิษด้วยเนาะเพราะงั้นอัพไว้ก็ดีถ้าใครแบบมือไวอะไรเงี้ยก็อัพแค่1ก็พอแต่ถ้าใครแบบขี้เกียจก็สามารถอัพเต็มก็ได้เต็ม5ไปเลยเนาะมันจะได้อยู่ถึง10วินะครับอีกแมปนี่แมปโซนพิษพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีมอนตีติดพิษเนาะอย่างตรง Dark Forest พวกไปฟาร์มของเนี่ยก็ถ้าสมมติลำบากติดพิษก็อัพสกิลนี้ไปได้นะครับต่อไป Benediction สกิลนี้ดีมากเพิ่มสเต็งเพิ่มอินเพิ่มเด็กเพิ่มลักแล้วก็เพิ่มความแม่นยำซึ่งยิ่งอัพเยอะนะครับก็ยิ่งเพิ่มสเตตัสเยอะรวมถึงเวลาในการใช้เนี่ยอยู่นานด้วยอันนี้เรียกได้ว่าเป็นซัพพอร์ตพ่อทุกสถาบันมากสกิลนี้ใครไม่อัพนี่คือโดนด่าได้เลยยกตัวอย่างนะนี่เต็ง8 SG 18อะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ไล่ไว CTR 87% นะครับนี่กดปุ๊บเต็ง18 SG 18อะไรพวกนี้นี่ไล่ไวเป็น 90% ด้วยมันเพิ่มอินกับเด็กด้วยไงก็เลยเพิ่มสเตตมาเยอะมากเนาะเพราะว่าอินกับเด็กมันก็ทำให้ไล่เร็วด้วยนะครับแล้วก็เราจะติดสถานะ Curse Immunity ด้วยก็คือไม่มีทางติดเคิร์ดเนาะสำหรับใครเก็บเลเวลแมปอันเดดนะครับมันจะมีมอนที่ทำให้เราฮิลและตายด้วยนะก็ถ้าใครขี้เกียจก็ใส่พวกเคิร์ดแท็กบวกการ์ดมังกรดุกเรกได้มันจะป้องกันเคิร์ด 100% นะครับแต่ถ้าใครแบบว่าที่เกียจทำของเนาะก็ใช้สกิลนี้แก้ได้เช่นกันเพราะงั้นถ้าใครมาเล่นพระเก็บแมปอันเดดเนี่ยหลังๆโดนอยู่แล้วต่อไปคอเด็กมาสเตอรี่สกิลนี้อัพเต็มนะครับทำให้สกิลพวกธาตุแสงของเราแรงขึ้นเนาะแรงขึ้นด้วยแล้วก็ฮิลแรงขึ้นด้วยแต่รู้สึกไม่มีผลกับการตีธรรมดานะเพราะมันบอกว่าบวกพลังโจมตีเวทเนี่ยMagic Attackหนังสือคาถาอะไรพวกนี้เนาะเพราะงั้นการตีปกติคือไม่มีผลนะครับแต่ก็เราคงไม่ตีปกติปะ เราคงใช้ Holy Light Turn Undead Exorcism อะไรอย่างงี้แทนเนาะและระหว่างทางนี่มันก็จะฮิลแรงขึ้นแบบนี้ด้วยนะครับเป็นไงสุดยอดต่อไป Holy Light นะฮะ Holy Light สกิลดาเมจหลักในคลาส1
ซึ่งสกิลโฮลี่ไลท์เนี่ยอันนี้อัพเต็มช่วงแรกดีสุดแต่เมื่อไหร่ที่เปลี่ยนเป็นพีทนะครับอัพแค่1ก็พอเพราะว่าเราจะใช้คู่กับกิมมัวเฉยๆสมมติอัพ5เนี่ยมันจะเพิ่มดาเมจมาถึง 500% เลยนะ 500% ของพลังโจมตีเวทเยอะเด้อจำนวนครั้งโจมตี3ครั้งนะครับแล้วก็ระหว่างที่ใช้สกิลนี้ศัตรูจะเกิดน็อกแบ็กนะครับก็คือกระเด็นออกไปด้วยเนาะเพราะงั้นเนี่ยมันจะมีไอเทมเพื่อแก้ทางด้วยโฮลี่ไลท์นี่ 7,000 2,000 รัวๆนะครับเป็น 7,000 ก็ไม่ได้แรงมากแต่ถ้าเราใช้หนังสือเล่มนี้เนี่ยมันจะทำให้มันก็เบากว่าเดิมนะ สแตทมันน้อยอ่ะแต่ว่าเวลาใช้ฟาร์มมันจะชิ่งโดนหลายตัวรวมถึงไอ้สกิลมันทำให้ศัตรูไม่เด้งออกไปนะครับและนอกจากนี้เนี่ยโฮลี่ไลท์ยังมีกิโมเล่นคู่ได้อีกหลายเล่มเลยนะอย่างเช่นไลท์วีเวอร์เนี่ยทำให้โฮลี่ไลท์ไปโดนตัวอื่นได้ด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีแบบใช้เพิ่มมานาอย่างเช่นใช้ฮิล1ทีปุ๊บแล้วก็ใช้โฮลี่ไลท์เนี่ยมันจะเพิ่มมานาเห็นไหมสีฟ้า521เพิ่มเป็น 25% ของที่เรามีทั้งหมดนะเยอะนะสำหรับใครที่เล่นเอ็กโซเนี่ยช่วงแรกอ่ะมันจะมานาไม่พอเนาะเพราะงั้นต้องใช้อันนี้ต่อไปทูไซนะครับสมัยก่อนมีดาเมจแต่ว่าโดนเนิร์ฟออกให้ไม่มีดาเมจนะครับสกิลนี้ใช้สำหรับการล่าบอสแล้วก็ PVP หลักๆเลยนะเพราะว่ามันจะเป็นการเปิดแมปนะครับบริเวณรอบตัวเนาะแบบนี้ถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆเราก็จะมองเห็นนะครับอันนี้ถ้าใช้ PVP กับพวกตัวละครที่หายตัวได้ค่อนข้างดีเลยแต่ก็บางทีเราไม่ได้ใช้หรอกเราหายไปเลยเว้ย สักพักแบบแม่งเข้ามาหาตัวเราตุยเลยอะไรเงี้ยยกตัวอย่างนะที่เจอประจำก็คือบอสแมป Abyss Cattle Library ห้องสมุดอันนี้เนาะบอสมันจะมีสกิลหายตัวอยู่แต่ส่วนตัวเราสามารถใช้สกิลอื่นอย่างเช่น Holy Weight ปักพื้นให้มันลอยขึ้นมาก็ได้นะต่อไปสกิลดาเมจหลักๆนะครับเฟดเป็นพาสซีฟสกิลทำให้ตีอันเดสแล้วก็เฉาชาโดแรงขึ้นนะครับแล้วก็ต่อไปสกิลชุบอันนี้อัพน้อยก็ได้ถ้าเล่นกับเพื่อนก็อัพเยอะหน่อยเนาะเพราะว่ามันชุบเร็วขึ้นส่วนตัวนะครับกรณีเล่นคนเดียวอัพแค่1ก็พอมันค่อนข้างจะเปลืองแต้มนะผมอัพแค่1พอละกันไว้แบบชุบเพื่อนแบบช้าๆละกันต่อไป DY Grade นะครับเด้ง HP กับมานาเร็วขึ้นอันนี้เนี่ยยิ่งอัพเยอะไม่ได้เด้งเร็วนะแต่ยิ่งอัพเยอะทำให้สกิลอยู่นานขึ้น60วิพองั้นจับแค่1ก็ได้หรือจับถ้าแบบขี้เกียจแบบผมเนี่ยอัพ3เนาะเดี๋ยวทำไมเสียงตีมันดังอย่างวะ พี่ตีกันรัวเกินยายแนวดีกว่ายายแนว17น่าจะไม่มีคนอ่ะ DY Grade ไม่ต้องอัพเยอะนะครับอัพไม่ต้องอัพเต็มหรอกบางคนอาจจะคิดว่ามันเด้งเยอะเว้ยแต่ดูดีมันแค่อยู่นานเฉยๆเว้ยพองั้นก็มันเปลืองอัพ1อยู่60วินาทีอัพ3ก็อยู่3นาทีอะไรเงี้ยถ้าใครกดสกิลบ่อยเนี่ยอัพแค่1ถึง2ก็พอผมว่ามันโอเคแล้วเว้ยแล้วเอาไปอัพอย่างอื่นแทนดีกว่าอย่างเช่นอัพชุบเยอะขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยหรือจะเป็นอัพพวกล้างสถานะพวกเคียวก็ได้เนาะต่อไปสกิลอันนี้นะครับเด้งมานาสกิลเนี่ยผ่านๆเหมือนแบบจะไม่ได้จำเป็นนะแต่สำหรับใครเล่นสายเอ็กโซเก็บเลเวลเนี่ยแนะนำอัพนะครับโคตรสำคัญเลยเพราะว่ามันจะเพิ่ม MP สูงสุดในการฟื้นฟูต่อวินาทีด้วยบวก 0.2% เลยนะต่อเลเวลเนี่ยแนะนำว่าอัพเต็มไปเลยแต่ถ้าพาทุบผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าสำคัญเปล่าวะแต่พาทุบก็ใช้มานาเยอะต่อไปสกิลโล่ Secret Agent นะครับอันนี้ยิ่งอัพเยอะยิ่งดีเลยเพราะมันจะเพิ่มเกาะขึ้นกับจำนวน HP ที่เรามีเนาะถ้าใช้กับพวกพาราดินเงี้ยโคตรเยอะใช้กับพีทแทงก็ได้เช่นกันนะครับคือมันจะมีพวกเครื่องประดับที่เพิ่มสกิลด้วยมันจะดรอปอยู่รู้สึกจะแมปภูเขาไฟอันไหนวะอันนี้เหรออ๋อไม่ใช่อีกอันนึงแมปต่อไปนี่มันจะมีตัวนี้อยู่นะครับซันบาวอันนี้เนี่ยเพิ่มเลเวลด้วยเพิ่มระยะในการใช้สกิลด้วยเอาง่ายๆคือถ้าใส่ประดับนี้เนี่ยใครที่ยืนอยู่ใกล้ๆคนที่ใช้สกิลโล่เนาะมันก็จะกระจายไปเลยต่อไปสกิลอากานัมวาดนะครับสกิลนี้ใช้ PVP เท่านั้นสกิลนี้เนี่ยมันสะท้อนดาเมจเวท 100% นะครับแต่ว่าต้องเป็นสกิลที่เป็นเป้าหมายเดี่ยวเนาะถ้าไปเจอวิสาที่มันลงสกิลกลุ่มเงี้ยไม่โดนไม่สะท้อนนะฮะไม่จำเป็นอ่ะตัดมาที่คาร์ดพีทกันบ้างคาร์ดพีทสกิลไฮฮิลอันนี้เนี่ยฮิลที่แรงมากๆนะครับขึ้นอยู่กับอินแล้วก็วิทด้วยยกตัวอย่างนะเดี๋ยวผมลองเทียบเขากับผมเนาะผมวิทเยอะหน่อยเดี๋ยวลองใช้ไฮฮิลดูนะเดี๋ยวขอตั้งค่าปุ่มกันปึ๊บไฮฮิลนี่ 6,000 บวก 4,451 อีกคนนึงเขาจะเลื่อนน้อยกว่านะครับก็คือวิทน้อยกว่าเนาะเห็นป่ะข้างบน 6,000 เท่ากันแต่ข้างล่าง 1,800 กว่าเนาะข้างบนจะเป็นอินนะครับข้างล่างจะเป็นวิทนี่คือวิทของคนที่โดนฮิลนะต่อไปสกิลแซนชูรี่สกิลต้นไม้ฮิลนะครับอันนี้สำคัญนะสำหรับใครที่ฟาร์มแมปอันเดดเนาะกรณีที่เราใช้สกิลนี้นะครับมันจะติดสถานะโฟกัสด้วยซึ่งทำให้เราไล่เวทเร็วขึ้นด้วยนะครับอัพสเตตัสรีคอเวอรี่มาด้วยเดี๋ยวเราใช้สกิลไหนก่อนเซนชูรี่แล้วกันนี่เ
ห็นไหมต้นไม้ของพ่อจะเด้งเลือดรอบๆตัวนะครับเด้งไม่เยอะแต่ว่ามันจะเกิดสถานะ recovery แล้วก็โฟกัส2อย่างพร้อมกันเนาะนี่โฟกัสเห็นไหมไล่เร็วแล้วก็ regeneration ด้วยเด้งเลือดเร็วแล้วถ้าเราใส่ประดับด้วย Sanctum of Growth ถุงมือสีขาวนะครับมันจะทำให้สกิลนี้แรงขึ้นด้วยเนาะต่อไป Status Recovery สกิลนี้เนี่ยทำให้เราป้องกันสถานะต่างๆเช่นกันคล้ายๆกับเคียวคาแรกแต่จะเป็นสถานะพวกสตันพวกแช่แข็งพวกติดไฟประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ใช้ PVP เพื่อแก้ทางไอ้พวกเบอร์เซิร์กได้ส่วนตัวผมใช้อันนี้เคาน์เตอร์ได้ใช้สกิลนี้ก็ไม่ต้องโดนสตันเลยประมาณนี้สกิล Secret Ground นะครับทำให้พื้นที่รอบๆเนี่ยโดนดาเมจระยะประชิดเบาลง 50% สกิลนี้นะครับใช้ในการล่าบอสค่อนข้างดีมากเพราะว่าบอสพวกส่วนมากจะตีประชิดเนาะแล้วก็ใช้ในการ PVP ได้ด้วยถ้าเจอกรณีแบบพวกเล่นสายประชิดเข้ามาตีเราในวงอ่ะเราแทบจะเป็นอมตะเลยเว้ยคือเลือดไม่ลดฮิวทันแน่นอนอ่ะนอกจากเจอพวกของหนาๆนะครับเดี๋ยวลองใช้ดูเนาะใช้ปุ๊บพื้นก็จะเป็นแสงแบบนี้เอ๊ะทำไมกดไม่ติดเดี๋ยวนะอ๋อนี่ติดแล้วนี่พื้นจะเป็นแสงแบบนี้เลยตอนผมลงด่านบอสหรือแบบไปลุยบอสกับเพื่อนเนี่ยจะใช้สกิลนี้ให้พวกตัวแทงพวกแทงมันก็จะโดนตีธรรมดาเบาลง 50% เลยเนาะค่อนข้างเยอะนะเยอะมากซึ่งจะมีสกิลคู่กันอีกสกิลหนึ่งคือ Guardian Spirit สกิลนี้นะครับลดความเสียหายจากการโจมตีระยะไกลถึง 100% เลยข้อเสียสกิลนี้นะครับคือระยะเวลาในการอยู่เนี่ยอัพเต็มมันจะอยู่แค่5 วิเนาะแต่คูลดาวน์10 วินาทีมันจะมีจุดเหลื่อมอยู่ที่5 วินะครับเดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะปุ๊บนี่มันจะมีแสงอยู่มันน้อยมันน้อยมากเว้ยมันอยู่แค่5 วิเห็นไหมหายไปละนี่แต่ถ้าใช้คู่กันนี่คือโคตรหนา หนามากใช้ยืนบอสใช้ PVP ได้แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยอัพว่ะแอบใช้ยากไปหน่อยไม่ใช่อะไรหรอกถ้าอัพมาเดี๋ยวแม่งกดไม่ทันสกิลแม่งเยอะเกิน แต่ถ้าใครเป็นฟูลซับก็ต้องอัพนะสกิลเนี้ยต้องอัพต่อไปนะครับ Salvation สกิลชุบหมู่ยิ่งอัพเยอะก็คือคูลดาวน์ยิ่งเร็วขึ้นจะเหลือประมาณ60 วินาทีแล้วก็ยิ่งอัพเลเวลสูงตอนชุบเนี่ยเพื่อนจะเลือดเต็มเนาะเลือดเยอะขึ้นดีกว่านี่เป็นวงกว้างนี้เลยต้องแบบตายใกล้ๆกันนะถ้าตายห่างกันก็ใช้ไม่โดนเนาะส่วนตัวถ้าลง100 ชั้นนะครับสกิลนี้ต้องอัพเต็มจริงๆเว้ยใช้บ่อยมากโคตรบ่อยเลยแต่ถ้าเราเป็นสายแบบไม่ลง100 ชั้นอัพ1ก็ได้เป็นทางผ่านพอเทิร์นอันเดดทางผ่านนะครับไม่ได้ใช้อะไรมากหลักๆคือสกิล Exorcism สกิล Exo จะเป็นการทำดาเมจธาตุแสงแบบรัวๆนะครับนี่ซึ่งถ้าอัพเลเวลสูงเนี่ยสกิลจะไล่ค่อนข้างช้ามากๆเลยแต่เราต้องใส่สกิลนี้ใส่คาถานี้ Exorcism Staff นะครับจะทำให้สกิลนี้เนี่ยแรงขึ้นอยู่กับการตีบวกด้วยบวก1เพิ่ม 120% อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ไล่เร็วขึ้นด้วยจริงๆจะมีอีกคาถาหนึ่งคือ Holy Staff นะครับหรือก็คือคาถานี้แต่คาถานี้จะทำให้ไล่เร็วลดคูลดาวน์แต่ว่าดาเมจเบากว่าส่วนตัวเคยใช้ Holy Staff แล้วไม่ได้เวิร์กนะครับก็เลยไม่แนะนำให้ใช้ละกันเนาะอาจใช้เก็บเลเวลช่วงแรกได้แต่เลทเกมแนะนำให้เปลี่ยนเนาะสกิลต่อไปประเภทออร่านะครับ Sacrament จริงๆมันมีสกิลนี้ด้วยลืมเลยคู่กันนะฮะกับ Divinity 2สกิลนี้เนี่ยต้องเลือกใช้สกิลใดสกิลหนึ่งนะครับสกิล Divinity เนี่ยจะเป็นสกิลเพิ่มเลือดแบบนี้นี่เลือดจะขึ้นมา 26,000 เลยจาก 22,000 เนาะคือมันจะเพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มฟื้นฟูด้วยนะครับเอาเป็นว่าเหมาะกับการยืนแทงมากกว่าเพิ่มเลือด 4% ต่อเลเวลแล้วก็เพิ่มวิท2ต่อเลเวลนะครับง่ายๆคือเพิ่มเลือด 20% เพิ่มวิท10เนาะส่วนสกาเมนต์นะครับทำให้ไล่เร็วขึ้นด้วยแล้วก็ดาเมจโฮลี่แรงขึ้นสูงสุดถึง 25%แล้วก็ถ้าใช้คู่กับ Holy Light เนี่ยระยะในการ Holy Light จะกว้างขึ้นบวก3นะครับข้อเสียของทั้ง2สกิลเนี่ยจะทำให้เราใช้มานาสูงสุดนะเพิ่มขึ้นถึง 100% เลยเพราะว่าสกิลประเภทออร่า2สกิลนี้เนี่ยจะใช้มานาเพิ่มขึ้น 20% ต่อการอัพ1เลเวลถ้าเราอัพ5เลเวลก็คือเพิ่มมาถึง 100% เลยเพราะงั้นเนี่ยมันจะเป็นสกิลออร่าที่ทำให้เรามานาไม่พอใช้เนาะส่วนมากผมเลยใช้กิมมัว Holy Light เพิ่มมานาขึ้นมาช่วยแทนแต่ช่วงเลทเกมแบบตอนที่เรามีมานาสัก 1,500 อะไรเงี้ย 2,000 มันเริ่มเหลือๆแล้วยังไงก็ใช้ได้อยู่แล้วต่อไปสกิลทำมาหากินอีกอันนึง Holy Weight จริงๆ Holy Weight นะครับเป็นสกิลสำหรับสาย PVP แล้วก็จะมีอาวุธของมันด้วยซึ่งผมเคยเทสตอนช่วงเพเทสละสกิล Holy Weight นะครับจะทำให้ศัตรูติดสถานะใบ้สถานะสตันแล้วก็โดนดาเมจเวทแรงขึ้นซึ่งดาเมจเวทเนี่ยมันจะสแต็กเรื่อยๆนะครับสูงสุดถึง 25% เลยนี่อันนี้มันจะ 20% เนาะแต่ถ้ามันใช้คู่กับอีกสกิลนึงจะเป็น 25%ใช้กับบอสได้นะครับเจาะเกาะเวทกับบอสเนาะแต่ใช้ PVP กับคนนี่โกงมากๆเดี๋ยวท้ายคลิปผมไปใช้ให้ดูเนาะต่อไป Absolution สกิลลบดีบัฟนะครับสกิลนี้ใช้กับบอส
แล้วก็ใช้กับ PVP คนได้ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการลบทุกอย่างเกี่ยวกับตัวละครออกไปเลยเนาะยกตัวอย่างนะอันนี้ผมมีบัฟเนาะแล้วก็ใช้ใส่ตัวเองพอใช้ใส่ตัวเองปุ๊บบัฟจะหายเป็นหนึ่งในสกิลหลักที่ใช้ในการ PVP หรือสู้กับบอสบางตัวที่มันจะมีพวกบัฟนะครับเพราะว่ามันสามารถล้างบัฟบอสได้ด้วยสกิลนี้ไม่มีผลกับคนนอกปาร์ตี้นะครับอย่างเช่นแบบนี้นี่สกิลเขาไม่หายไปเนาะใช้ได้กับคนในปาร์ตี้แล้วก็บอสกับศัตรูเท่านั้นนะครับต่อไปฝั่งกายภาพอันนี้เมนมาสเตอรี่สกิลนี้เนี่ยมันเพิ่ม Attack นะครับเพราะงั้นไม่ทำให้เวทแรงเนาะก็ข้ามมานี่เลย Damnation นะครับทำให้ศัตรูโดนดาเมจระยะไกลกับเวทแรงขึ้นด้วยมันจะสเต็กสุดๆคือ 25% เหมือนกันนะนี่ใช้1ที 10% เห็นไหมขึ้นทันทีเนาะแล้วใช้อีกทีนึงก็กลายเป็น 20% นะครับถ้ามันจะเป็น 25% ของลดเกราะเวทเนี่ยต้องใช้คู่กับตัว Holy Weight เพราะงั้นมันก็จะเป็นคอมโบคู่กันนะครับนี่ Holy Weight เสร็จ Damnation ต่อก็จะลดถึง 25% เลยเป็นคอมโบคู่กันแน่นอนสกิลนี้ไม่ต้องไล่นะครับเพราะงั้นตอน PVP แม่งปักลงหัวแน่นอนแรงๆเลยแนะนำว่าใส่เจม Holy Weight Damnation เจอพวกชิโนบิทีเดียวหายผมใช้บ่อยมากเพราะมันหลบไม่ได้เว้ยต่อไปสกิลซิลเพิ่ม Attack กับ Magic Attack นะครับเพิ่มเลเวลละ3เนาะอัพตัน5ก็คือเพิ่ม15หน่วยมันดูเหมือนไม่เยอะนะแต่จริงๆมันเยอะนะเว้ยสำหรับตอนเล่นพาทุบเยอะมากต่อไป Endo Holy นะครับสกิลนี้คือการเปลี่ยนอาวุธเป็นธาตุแสงใช้กับใครก็ได้เนาะใช้กับตัวเองถ้าใช้อาวุธอย่างอื่นอยู่เนี่ยแล้วไปตีอันเดสมันก็จะเบาใช่ไหมแต่ถ้าใช้กับเราเนี่ยมันก็ตีอันเดสแรงขึ้นตรงกันข้ามเนี่ยสามารถกวนตีนคนอื่นได้ถ้ากรณีล่าบอสตัวไหนก็ตามที่เป็นพวกธาตุพิษเนี่ยแล้วเราใช้สกิลนี้ใส่ไอคนที่ตีเนี่ยมันจะตีเบากว่าเดิมเว้ยง่ายๆใครเคยเล่นแล้วกันล็อกเนี่ยได้ใช้แน่นอน ใช้ตอนตีหินกิวอีกฝั่งหนึ่งตีหินกิวไม่เข้าโคตรป่วนต่อไปนะครับสกิลสมัยเนี่ยเป็นสกิลทำมาหากินสายทุบก็คือข้อดีมันไม่สนลบหลีกแล้วก็ติดสตันได้ด้วยซึ่งสมัยนะครับดาเมจจะแรงขึ้นอยู่กับสเต็งแล้วก็อินนี่ถ้าสมมติไล่ปกติก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่หลักๆเนี่ยส่วนมากเขาจะไม่ใช้แบบไล่เนาะเขาจะใช้แบบออโต้แคร์นะครับก็คือตีธรรมดาให้มันลงแทนเพราะงั้นมันจะใช้คู่กับสกิลด้านล่างค้อนสีแดงนะครับอาวุธหลักสายประชิดนะครับจะเป็นลักเบนเนาะเพิ่มดาเมจแล้วก็สกิลแรงขึ้นสกิลมันกระจายขึ้นเพิ่มเลเวลด้วยอะไรประมาณนี้นี่เห็นไหมแรงขึ้นมาเนาะแต่จริงๆมันใช้กับการฟาดเฉยๆนะไม่ใช่ใช้กับการที่มันไล่อย่างนี้แล้วต่อไปนะครับฟานิติซึมประเภทออร่านะครับเพิ่มความเร็วโจมตีสูงสุดถึง 25% แล้วก็การตีธรรมดาจะลงสมัยเนาะปึ๊บนี่เห็นไหมสมัยลงแล้ว 10,000 กว่าเลยนะค่อนข้างจะแรงนะ10,000 กว่าเนี่ยอีกอย่างถ้าเราใส่คู่กับลักเบนก็คือมันโดนหลายตัวเนาะอันนี้ผมดีสเตตัสก่อนเดี๋ยวเทียบให้ดูแต่คือของใส่ผมไม่ได้สายตีเร็วนะมันอาจจะตีช้าหน่อยไม่หน่อยช้าเยอะเลยเพราะว่าลักเบนมันลดสปีดถึง 50% นะครับก็แต่จะเทสให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะไม่แรงไม่อะไรเนาะแต่ก็น่าจะพอใช้ได้อยู่ก็แบบผมไม่อัพสเตตเลยนะไม่อัพสเตตัสได้เลยเนาะจะอยู่ที่ 4,000 กว่าถือว่าเบามากเบาแบบเบาโคตรเลยเนี่ยเห็นไหมอันนี้ทุกคนเดี๋ยวรอดูเทียบนะครับรอบแรกเนี่ยผมอัพเป็นสเต็งสูงสุดเลยแล้วกันเนาะสเต็งสูงสุดอัพก่อนปึ๊บอัพสูงสุดเรียบร้อยเดี๋ยวลองนะลองฟาดแบบไม่มีบัฟด้วยปึ๊บ 1600 กว่าประมาณนี้นะครับต่อ1ทีเนาะถ้าออกรัวก็รัวๆเลยเห็นไหมมันก็แรงนะ10,000 กว่าแบบไม่ได้อัพอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมต่อไปเดี๋ยวผมไปรีสเตตัสเป็นสายอินนะครับรอบนี้ผมอัพอินนำเลยนะแล้วก็ของสวมใส่ในตัวเนี่ยเป็นอินหมดเลยเนาะเพราะงั้นถ้าดาเมจอินเบากว่านี่คือชัดเจนอยู่แล้วอย่าลืมนะอินเมื่อกี้มัน144นะปึ๊บ 9,000 เห็นไหม 9,000 กว่าขนาดอินเยอะกว่ารอบแรกที่ผมอัพสเต็งเห็นปะสเต็งผมอยู่ที่100 กว่าเนาะกับอินที่140 กว่าอินเบากว่านะครับเพราะงั้นเนี่ยสเต็งเยอะกว่ามากที่สำคัญคือเราสามารถอัพอินกับเต็งคู่กันได้มันก็จะได้ดาเมจดีดขึ้นมาเลยแต่ข้อเสียมันก็คือเราจะตีช้ามากๆเลยทุกคนมันต้องแบ่งจริงๆเนี่ยมันต้อง AG 99ยังไงก็ต้อง AG 99นอกจากของใส่แบบเพิ่ม Attack Speed ทั้งตัวจริงๆเพิ่ม AG ทั้งตัวอะไรเงี้ยแต่มันก็จะเบาเนาะดูดิอันนี้ผมไม่มีของเร่งสปีดนะนี่ 20,000 กว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลสายพระบูนะครับเดี๋ยวอนาคตถ้าตลาดเปิดยังไงเดี๋ยวผมจะลองทำพาบูให้ดูแล้วกัน
ส่วนตัวตอนนี้คือที่เกียจไปล่าของเองมันล่าเยอะมันต้องล่าหมวกไนท์ด้วยล่ากางเกงเกรฟสีม่วงด้วยก็เลยยังไม่ได้ทำเนาะทีนี้พระ PVP ได้ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันพระ PVP ได้ครับแต่ก็จะมีตัวละครที่แพ้ทางอย่างนีโคแมนเซอร์ด้วยแต่จะชนะทางพวกตัวละครที่ไม่ได้อึดมากเลือดน้อยอะไรเงี้ยจะค่อนข้างชนะทางเนาะแบบโฮลิเวทวันเดียวชุดเดียวหายอะไรเงี้ยแต่ว่าอาวุธที่ผมใช้เนี่ยเป็นอาวุธเอ็กโซนะครับเพราะงั้นไม่ได้เป็นสาย PVP แน่นอน เอ็กโซมันเก็บเลเวลถ้าจะใช้ PVP ต้องใช้ลักสปายเดี๋ยวผมไปลองเทสก่อนแล้วกันไม่รู้จะรอดปะนะนิโคแมนเซอร์นินจานี่เอาหายนะเมื่อกี้นินจาเปล่าวะหรือวีเวอร์ผมไม่ได้ดูเลยอะแม่งดูยากเอ้ยเห็น AFK แวบสักตืบไปสักปืบปับนี่ครับ Absolution ไปไม่มีบัฟเนาะทีเดียวหายนี่ขนาดผมไม่ได้ใส่เจมโฮลิเวทกับไอตัวคาถาโฮลิเวทนะโดนหายเรียบร้อย 8,766 เมื่อกี้น่าจะดีเลย เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งมันออกวงไปแล้วอะมาดิแต่ผมนี่กด Absolution โอ้ยติดตันก็อึดอยู่นะแต่ผมมันไม่ชอบสู้กับไอ้นี่เว้ยซัมมอนเนอร์นี่โดนสกิลว่ะดีบัฟแล้วกดบัฟให้ตัวเองก่อนฮึบนี่ตายคู่ปะเนี่ยฮึบอีกทีนึงเอ็กโซเรียบร้อยตายคู่จริงๆPVP สายเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเอ็กโซมันแบบไล่นานไปอีกฝั่งแม่งหนีออกได้เนาะโฮลิเวทครับนัดเดียวจบเอาเป็นว่า PVP คร่าวๆแต่อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมนะครับว่าเราคือพระคือสายบัฟซัพพอร์ตไม่ใช่เมนหลักที่เป็นทำดาเมจอย่าลืมจุดยืนของเรานะครับเราเป็นพระเราเป็นซัพพอร์ตเราไม่ใช่สายบู๊อะไรอย่างงี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยเอาไปทำดาเมจตรงๆมันค่อนข้างจะบัดซบเลยแหละแต่ถ้าใครอยากเล่น PVP จริงๆนะครับแนะนำว่าใส่คาถานี้ลักสปายอันนี้ทำให้โฮลิเวทเนี่ยมันระยะเพิ่มขึ้นด้วยที่สำคัญโฮลิเวทบวก2เลเวลนะครับแล้วเราใส่คู่กับเจมยังไงมันก็ประมาณ 2-3 หมื่นอยู่แล้วเมื่อกี้ขนาดผมใส่ตัวคาถาเอ็กโซใช่ไหมยัง 8,000 กว่าเลย 8,000 รัวๆนะไม่ใช่ 8,000 ทีเดียวนะ 8,000 รัวๆเลยสำหรับคลิปไกด์เจาะลึกสกิลประมาณนี้แล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผม